มันจะเลื่อนไปงั้นเลยจะมาเก็บจับเพื่อนหาน้องสบายได้พันอะไรกันจุ๊บแรงเลยเล็กตะวัวได้ถ้ามันที่เป็นรังแล้วก็บุยใช่ต้องเล็กจังจบอ่ะเนี่ยได้ก่อนจับติดครับจุกเนี่ยสกอร์กรองเอาให้มันกรอง
อืม